สำหรับบทเรียน Boolean และ Subd Modifier ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั้นเชฟนี้นะครับซึ่งมันจะมีความยากนิดนึงตรงที่ว่าผมจะทำให้มันเป็นช่องบุ๋มอย่างนี้ลงไปแล้วก็พยายามทำให้เชดดิ้งเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับ อันดับแรกผมจะเอาลูกบาศก์ขึ้นมา1อันแล้วก็สเกลขึ้นไปในการ Z นะครับให้ได้ตามนี้เสร็จแล้วกด Ctrl A เพื่อ Apply Scale นะครับหลังจากนั้นเข้ามาที่ Edge Mode เลือก Edge ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำการ Bevel แล้วกด C เพื่อเปิดคำสั่ง Clamp นะครับแล้วก็เลเวลให้ได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วทำการผมจะกด3เพื่อใช้คำสั่ง Clean Up ของ Machine Tool นะครับจากนั้นมาเปิด Wireframe แล้วก็ผมจะเอา Cross Sphere ขึ้นมาตัว Cross Sphere เนี่ยปรับ Subdivision แค่2พอนะครับ Cross Sphere ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคำสั่งของ Machine Tool นะครับหลังจากนั้นผมสเกลให้ได้ประมาณนี้แล้วก็เอามันขึ้นมานะครับเสร็จแล้วผมลบออกไปฝั่งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นผมทำการปิดเฟสแล้วก็ลากมันออกมาในแกน Z นะครับให้ได้อยู่ราวๆนี้นะครับแล้วก็ทำการใช้ Hard of Boolean มันเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็ Apply Modifier แล้วก็ปิดตัวคัตเตอร์นี้ไปขั้นตอนต่อมาเราจะมาเก็บ Topology เพื่อใช้กับ Subd Modifier นะครับการเก็บ Topology ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผมจะใช้ Add-on Nsolve เหมือนเดิมผมจะเปิด Nsolve ขึ้นมานะครับมันก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายรูปแบบให้เราได้เล่นนะครับฟังก์ชันแรกผมก็ใช้เป็น Collab ก็ได้นะครับCollab มันจะเป็นอย่างนี้ผมเลือก vertice จุดไหนเนี่ยแล้วผมลากขึ้นมาทุกจุดที่อยู่ข้างๆนะครับมันจะเข้าไปรวมกับ vertice ที่ผมเลือกเอาไว้แบบนี้นะครับเสร็จแล้ว alternate x เพื่อ symmetrize มันนะครับตรงนี้ผมกด Ctrl R เพิ่มลูปคัทแล้วก็รวม vertice มันเข้ามานะครับเมื่อเรารวมเสร็จแล้วก็มาเลือกเฟสตัวนี้แล้วก็กด I เพื่อ Inset แต่ก่อนจะ Inset นะครับถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยมันไม่อยู่ในระนาบเดียวกันผมก็ใช้ Machine Tool Align ของ Machine Tool นะครับเพื่อเรียง Verse ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับเสร็จแล้วผม Insert
ตัวเฟสนี้เข้ามาพอ insert เข้ามานะครับผมจะใช้ add on loop tools นะครับทำให้มันเป็นวงกลมแล้วก็พยายามเลื่อนให้มันกลับมาอยู่ตรงกลางนะครับจะได้สวยเมื่อได้แล้วผมก็ซิมาไทป์อีกด้านข้างหนึ่งนะครับเลือกเฟสทั้งสองข้างแล้วก็บริดเฟสมันนะครับโอเคเมื่อบริดเฟสมันแล้วเนี่ยเราก็มาดูโทโปโลจีตัวอื่นทำให้ได้ควอดนะครับวิธีง่ายๆก็อันนี้จะเป็นคำสั่ง join ของ nsoft นะครับหลังจากนั้นถ้าเราเช็คดูแล้วว่า topology มาเป็นควอดหมดแล้ววิธีเช็คนะครับใน nsoft เนี่ยมันจะมีคำสั่งหนึ่งเป็น analyze นะครับมันจะเวลาผมกดเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าตรงไหนที่มันไม่ใช่ควอดนะครับมันจะขึ้นเป็นจุดแดงผมก็สามารถเชื่อมได้แล้วก็ดูนะครับเสร็จแล้วมันเป็นควอดหมดแล้วนะครับเรามาดู edge ส่วนเกินแล้วก็ทำการลบออกไปเช็คให้ดีๆนะครับบางทีมันมี edge ส่วนเกินขึ้นมาโอเคเสร็จแล้วมาที่ select เลือก sharp edge นะครับแต่ว่าผมต้องเลือกอันนี้ออกไปถ้าผมไม่เลือกออกไปมันจะเป็นแบบนี้ผมทำการ bevel นะครับทำ offset เพื่อที่จะทำเป็น support edge นะครับถ้าผมทำเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมแบ็กอัพไปก่อนอันหนึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าผมต่อเส้นเพื่อให้มันเป็นควอดนะครับมันจะมีปัญหาตรงนี้เวลาผมใส่ซับ demodifier เข้าไปแล้วเนี่ยปิด wireframe ก่อนแล้วก็เฉดสมูทนะครับเห็นไหมครับมันจะมีอาการ pinching เกิดขึ้นเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันพยายามที่จะทำให้ขอบมันคมมากที่สุดเห็นไหมครับมันจะ topology ตรงนี้เนี่ยเวลามัน edge flow มันวิ่งนะครับ
มันบีบเข้ามาอย่างนี้มันจะเกิดเป็น pinching ขึ้นมาวิธีการแก้นะครับถ้าอยากให้เกิดเนี่ยถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นชัดว่ามันมี pinching นะครับแล้วก็ตัวพื้นผิวมันจะไม่สมูทวิธีการแก้ผมย้อนกลับไปก่อนผมต้องเลือกอันนี้ออกไปนะครับเสร็จแล้วผมก็ทำการเพิ่ม offset หลังจากนั้นใส่ Sub Demodifier เข้าไปแล้วก็ Shade Smooth นะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเนียนขึ้นนะครับอาการ pinching แทบไม่มีนะครับแต่ถ้าเราอยากให้ข้างในเนี่ยมันคมคืออยากจะให้มันตัดคมขึ้นเนี่ยเราต้องทำแบบนี้เราเพิ่มลูปคัทข้างในนะครับเสร็จแล้วพยายามดันเส้นให้มันออกมาข้างนอกใกล้ๆขอบตัวนี้มากที่สุดนะครับเห็นไหมครับขอบข้างในก็จะคมแล้วนี่ขอบคมข้างในขอบคมนะครับอันดับต่อมาเรามาเพิ่มด้านล่างด้วยนะครับผมจะทำการให้วางอยู่ประมาณแนวนี้แล้วกันแล้วก็ผมเอา Origin Point ไปที่ 3D Cursor นะครับแล้วก็ทำการ Symmetrize เสร็จแล้วผมก็ Bridge Edge นะครับพอ Bridge เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยแล้วก็เฉลี่ย Edge เหมือนเดิมนะครับให้ได้ประมาณนี้แล้วก็ลองเปิด Sub Demodifier นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ Material ของ Sanctus Library ลงไปให้ดูกันนะครับผมจะเลือกเป็น Synthetics แล้วก็มาที่ตัว Carpane นะครับดูการสะท้อนแสงนะครับอันนี้สวยงามสำหรับเทคนิคการเก็บ Topology เพื่อใช้กับ Sub Demodifier ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ